จะไปพูดถึง EP ที่6นะครับผมเดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปพูดถึงใน EP ที่5ก่อนละกันว่าเขาเนี่ยได้ทิ้งท้ายอะไรให้เราได้ดูบ้างนะครับอย่างที่พูดเกริ่นไว้ตอนแรกนะครับผมเรื่องราวเนี่ยได้ทิ้งท้ายเอาไว้ในตอนที่ปุ่นนะครับเขาจับได้ว่าแคลร์เนี่ยเห็นศักยภาพของกรแล้วแต่เขาไม่ยอมบอกคนอื่นครับซึ่งแคลร์กับปุนเนี่ยก็มีปากเสียงกันเล็กน้อยปุนเนี่ยก็เข้าไปเอาเรื่องกรนะครับผมว่ามึงทำแบบนี้ทำไมและเขาทั้งคู่เนี่ยก็เกิดมีการทะเลาะกันนะครับผมกำลังจะใช้กำลังกันอยู่แล้วส่วนกรเนี่ยถ้าเขาสู้กับปุนจริงๆน่าจะสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าปุนเนี่ยเก่งกรเนี่ยก็เลยควักมีดออกมานะครับผมแล้วก็ฟันไปที่ท้องของปุนนะครับน่าจะเป็นการฟันนะครับผมเพราะว่าเสื้อเนี่ยมันขาดเป็นแนวนอนนะถ้าแทงเนี่ยมันน่าจะเป็นรูเฉยๆนะครับและเลือดเนี่ยก็ออกแคนเห็นก็ตกใจเลยกรเนี่ยก็หนีไปนะครับผมเขามาเก็บกระเป๋าในห้องของเด็กกิฟต์นะครับผมแต่ว่าทุกคนเนี่ยรู้เรื่องหมดแล้วเขาก็มาดักกรเอาไว้นะครับผมแต่ว่ากรเนี่ยก็หนีไปไม่ได้แปงเนี่ยก็เข้ามาถามว่ามึงทำแบบนี้ได้ไงมึงทรยศเพื่อนได้ไงมึงเข้าไปร่วมมือกับไอ้กลุ่มแอนตี้กิฟเต็ดได้ไงกรเนี่ยเขาบอกว่ากูไม่ได้ร่วมมือแต่กูต่างหากแหละที่เป็นแกนนำมึงไม่เคยสงสัยเลยเหรอว่าทำไมพวกมันเนี่ยไม่เคยหมดไปสักทีแถมยังมีสมาชิกเนี่ยเพิ่มขึ้นมาตลอดเพราะว่าเขาเนี่ยอยู่เบื้องหลังในเรื่องนี้นั่นเองนะครับแปงเนี่ยพอได้ยินเนี่ยเขาถึงกับร้องไห้ออกมาเลยครับเขาก็พยายามถามก่อนนะว่ามึงทำแบบนี้ได้ไงมึงทำแบบนี้ทำไมและเพื่อนๆในห้องนะครับผมที่ยืนอยู่เนี่ยก็พากันล้มหมดสติกันไปทีละคนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราได้เห็นว่ากรเนี่ยเปิดแก๊สเอาไว้ซึ่งแก๊สตรงนี้น่าจะเป็นแก๊สยาสลบที่ทำให้ทุกคนสลบไปนะครับแปงก็ถามว่านี่มึงทำอะไรพวกกูอ่ะกรก็บอกว่ามึงก็รู้นี่ว่าศักยภาพของกูคืออะไรศักยภาพของเขาก็คือการที่ไม่หลับนั่นเองนะครับผมเจอยานอนหลับเข้าไปทุกคนหลับหมดครับตอนแรกผมก็สงสัยว่าทำไมศักยภาพของกรคือไม่หลับครับโดนยานอนหลับยังไงก็ไม่หลับดีเหมือนกันนะแล้วสุดท้ายทุกคนก็หลับไปนะครับผมเขาก็หนีออกไปแต่ในขณะที่เขาเนี่ยหนีออกไปมีหนึ่งสายตาที่จับจ้องเขาอยู่นั่นก็คือเกรดนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเกรดเนี่ยน่าจะมาคุยกับรุ่นพี่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เพราะว่าหลังจากที่เกรดเนี่ยขวางแปงไม่ให้มายุ่งกับเติร์ดนะครับผมแล้วภาพมันก็ตัดไปเฉยๆเลยนะครับเกรดอาจจะตามแปงมาเพื่อแบบอยากคุยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเกรดน่าจะได้ยินทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในห้องนะครับเพราะว่าในตัวอย่างเราจะเห็นว่าเกรดเนี่ยพยายามที่จะตามหากรเช่นเดียวกันโอเคหลังจากนี้จะเป็นการวิเคราะห์ตัวอย่างนะครับผมในตัวอย่างนะครับจะเห็นว่าหลังจากที่ทุกคนเนี่ยฟื้นขึ้นมาแล้วปุณเนี่ยก็เข้ามานั่งอยู่ในห้องด้วยอาจจะรักษาบาดแผลของปุณที่โดนกรเนี่ยแทงหรือฟันด้วยมีดนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนก็มารวมตัวกันก็มานั่งกุมอยู่ว่าเฮ้ยกรเป็นคนทำแบบนี้นะครับซึ่งปุณเนี่ยก็บอกว่าสิ่งที่กรมันทำเนี่ยมันร้ายแรงระดับอาชญากรเลยนะมนเนี่ยก็บอกว่าพวกเราเนี่ยต้องตามหากรให้เจอก่อนครูจะได้รู้ว่าสิ่งที่มันทำเนี่ยทำไปเพราะอะไรนะครับพวกเขาอาจจะคิดว่าถ้าตามหาตัวกรเจอก่อนเนี่ยอาจจะช่วยกรได้ก็ได้ไม่งั้นถ้าถูกพวกอาจารย์เนี่ยเจอก่อนเนี่ยกรอาจจะถูกลงโทษอะไรที่มันหนักไปกว่านี้นะครับส่วนทางผอ.เนี่ยก็ขอความช่วยเหลือจากครูดารินนะครับให้ครูดารินเนี่ยช่วยตามหากรครูดารินก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากทางกระทรวงนะครับและภาพเนี่ยก็จะให้เราได้เห็นว่าครูดารินกับรถของทางกระทรวงเนี่ยมาที่ตึกหนึ่งตรงนี้เนี่ยจะใช่ที่ซ่อนตัวของกรหรือเปล่านะครับและฝั่งของนักเรียนกิฟต์เกรดเติร์ดแล้วก็ไทม์เนี่ยก็มาคุยกันเกรดเนี่ยก็บอกว่าเราเนี่ยต้องตามหาพี่กรให้เจอตอนนี้เนี่ยพี่กรหนีไปถ้าเราอยากคลี่คลายเรื่องนี้เนี่ยเราต้องตามหาตัวของพี่กรให้เจอซึ่งเกรดหมายถึงว่าอยากจะให้ไทม์เนี่ยใช้ศักยภาพของตัวเองในการตามหากรนั่นเองซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยภาพมันก็ตัดไปตรงแผนที่นะครับซึ่งไทม์เนี่ยอาจจะใช้ศักยภาพของตัวเองตามหากรซึ่งหลังจากนี้มันจะเป็นการตามหาที่แบบว่ากว้างใหญ่ออกไปนอกโรงเรียนนะเพราะปกติเขาจะตามหาของหรือคนเนี่ยภายในโรงเรียนแต่ครั้งนี้เขาต้องตามหาให้มันกว้างกว่าเดิมอาจจะเป็นการใช้ศักยภาพที่มันพัฒนาขึ้นไปอีกซึ่งตรงนี้เนี่ยเราต้องมาลุ้นกันว่าเขาจะทำได้หรือไม่ได้ในสภาวะที่กำลังป่วยติดไวรัสอยู่ในสมองเนี่ยเขาจะสามารถใช้ศักยภาพของเขาได้มากขนาดนี้ได้หรือเปล่าอันนี้ยังเดาไม่ได้เลยว่าเขาจะทำได้หรือไม่ได้นะครับอันนี้ต้องลุ้นก่อนพวกคุณคิดว่าไทม์จะทำได้หรือเปล่าอันนี้ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูแล้วกันนะครับและฉากต่อมาครับแป้งเนี่ยเขามาที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งซึ่งตรงนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์เดียวกับที่ครูดารินเนี่ยมาหรือเปล่าซึ่งตรงนี้พวกเขาเนี่ยมาที่นี่เพราะว่าคิดว่าก่อนซ่อนตัวอยู่ที่นี่หรือเปล่าก็เลยมาหาหรือไม่นะครับผมไทม์อาจจะเห็นที่อยู่ของกรหรือเปล่าและก็
บอกให้แปลงมาแต่อันนี้ผมคิดว่าช้อยนี้เนี่ยความเป็นไปได้น่าจะน้อยมากเพราะว่าถ้าไทม์เห็นไทม์มาบอกรุ่นพี่และรุ่นพี่เนี่ยไม่น่าจะมาเพียงแค่แปลงคนเดียวนะครับผมเพราะว่าในฉากนี้มันมีแค่แปลงคนเดียวช้อยนี้อาจจะต้องตัดทิ้งไปในสิ่งที่ผมคิดนะครับแปลงอาจจะรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับอพาร์ตเมนต์นี้เขาก็เลยมาหรือเขาอาจจะขอมาคนเดียวเพื่อมาเกลี้ยกล่อมก่อนก็ได้นะคือมันเดาไม่ได้เลยต้องบอกก่อนว่าวิเคราะห์ได้นะแต่ว่ามันมีหลายแนวทางมากมันอาจจะฉีกไป 4-5 ช้อยอ่ะอย่างคลิปที่แล้วที่ผมทำไปผมคิดไว้3ช้อยแต่ช้อยแรกมันถูกไงครั้งนี้มันเดายากมากๆเลยนะครับโอเคกลับมาที่แปลงเนี่ยมาที่อพาร์ตเมนต์นี้ชื่อว่าออสการ์หรือเอสกาอพาร์ตเมนต์นี่แหละนะครับเขามาที่ห้อง 521 แปลงเนี่ยกำลังเคาะประตูป๊อกๆนะครับผมแล้วก็มีคนมาจับไหล่เขาตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยเป็นใครวะใส่เสื้อสีดำตอนที่ดูนะเป็นคนของกระทรวงหรือเปล่าเพราะว่าครูดารินก็มาที่นี่หรือเป็นกรหรือเปล่าจะดักทำร้ายแปลงหรือเปล่าแต่พอแปลงหันมาโคตรพีคอะครับเป็นพี่ชานนท์นะครับผมซึ่งชานนท์เนี่ยซีซั่น1เนี่ยเขาหายไปแล้วอะคือตอนที่ครูปอมเนี่ยใช้ศักยภาพในการลบความทรงจำของเขาแล้วก็คนของผอเนี่ยก็จับตัวชานนท์ออกไปเราไม่รู้เลยว่าชานนท์หายไปไหนในซีซั่นนี้เราอาจจะได้รู้เขาอาจจะมาเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่เขาโดนลบความจำตัวครูปอมเนี่ยลบความจำเขาหายไปไหนนะครับและทำไมเขาถึงมาโผล่ในตึกนี้ซึ่งแปลงมาตามหากรจริงๆอย่างที่ผมคิดหรือพวกคุณคิดหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วแปลงเนี่ยได้ข้อมูลมาตามหาชานนท์กันแน่นะครับและอีกอย่างหนึ่งที่เรายังไม่รู้เลยก็คือศักยภาพของชานนท์เนี่ยคืออะไรนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมเนี่ยเห็นปิ้งเลยนะครับคือชานนท์เนี่ยใส่ฮู้ดสีเทาย้อนกลับไปนิดนึงนะย้อนกลับไปนิดนึงตรงที่ภาพปก Official ที่ผมเรียกไอตัวละครลับว่าไอฮู้ดดำแต่จริงๆแล้วพอเราเนี่ยปรับแสงให้มันสว่างขึ้นฮู้ดตัวนั้นเป็นฮู้ดสีเทาครับเป็นฮู้ดสีเดียวกับที่ชานนท์ใส่แต่ว่าซึ่งในปก Official นะครับผมตัวไอฮู้ดสีเทาเนี่ยคนที่เป็นตัวละครลับเนี่ยจริงๆแล้วใบหน้าเขาก็คล้ายกับโครงหน้าของชานนท์ซึ่งหลายๆคนก็เดาว่าตัวละครเนี้ยคือชานนท์ซึ่งอาจจะกลับมานะครับผมแล้วก็ตรงหน้าอกของเขาที่ฮู้ดสีเทานั้นน่ะก็จะมีคำว่า Saturn นะครับผมดาวเสาร์นั่นเองนะอยู่ที่ฮู้ดตัวนั้นซึ่งหลายๆคนก็เดาไปเป็นคิมเดอะชิปเปอร์บ้างเพราะคิมเดอะชิปเปอร์เนี่ยใส่ฮู้ดตัวนั้นแต่เป็นสีฟ้าไม่ใช่สีเทาซึ่งในรูปปกเนี่ยเป็นสีเทานะครับและชานนท์โผล่มาในฮู้ดสีเทานะครับผมซึ่งตรงนี้ตัวละครลับนั้นอาจจะเป็นชานนท์ผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่กรนะเพราะว่าถ้าเราย้อนไปนิดนึงตรงที่เขาเปิดให้เราเห็นว่ากรเนี่ยคือแกนนำของ Anti Gifted เนี่ยกรเขาใส่ฮู้ดที่มันมีซิปไงแต่ว่าในภาพปกอ่ะมันเป็นฮู้ดที่มันไม่มีซิปครับผมก็เลยคิดว่าภาพปกตัวละครลับที่เราเดากันตั้งแต่ตอนแรกเลยก่อนที่ซีรีส์เนี่ยจะเล่นเนี่ยผมคิดว่าตัวละครลับน่าจะเป็นชานนท์มากกว่าซึ่งชานนท์ก็โผล่มาแล้วแต่พอชานนท์โผล่มาแล้วรู้สึกว้าวมากๆเราอยากรู้มากว่าเขาเนี่ยหายไปไหนมาตลอดระยะเวลาที่เขาโดนผอ.เล่นงานในตอนนั้นน่ะเขาหายไปไหนมาแล้วซีซั่นนี้เขาจะกลับมาเคลียร์ใจกับครูปอมหรือเปล่าที่เป็นเพื่อนรักกันครูปอมอาจจะต้องมาขอโทษเขาหน่อยแหละเพราะว่าในซีซั่นแรกครูปอมก็ทำผิดกับชานนท์ไว้นะครับผมและครูปอมน่าจะถูกลบความจำของตัวเองไปก็เลยไม่รู้ว่าชานนท์ไปไหนด้วยเหมือนกันนะอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องรอติดตามนะครับต้องบอกว่า EP นี้ผมวิเคราะห์อะไรไปได้ไม่ได้ไกลมากมันเดาทางยากเหมือนกันเพราะว่ามันไม่รู้เลยว่าอะไรเป็นยังไงกรหายไปไหนไทม์จะใช้ศักยภาพของตัวเองเนี่ยตามกรจนเจอไหมพวกกลุ่มกิฟเต็ดรุ่นพี่เนี่ยจะตามมาเจอกรเจอหรือเปล่าและชานนท์หายไปไหนมาเขาโผล่มาได้ยังไงใน EP นี้เป็นสิ่งที่เราอยากรู้หลายๆเรื่องเลยครับโอเคพวกคุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับตัวอย่างที่ได้ดูกันก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับผมสิ่งที่ผมเดาไปเนี่ยผมก็พูดไว้ในคลิปนี้แล้วถ้าผิดพลาดตรงไหนขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมถ้าวันที่ออกอากาศใน EP ที่6เต็มๆแล้วเนี่ยแล้วมันไม่เป็นอย่างที่ผมพูดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันก็ต้องบอกว่า EP นี้เดาทางยากมากๆมันพลิกแพงมากมีคนคอมเมนต์ว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่แกล้งคนดูแล้วแกล้งคนดูอีกนะครับผมตัวอย่างออกมาแบบนึงแต่เล่นไปอีกแบบนึงเดายากจริงๆนะครับเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปก่อนจะจากกันนะครับผมฝากไว้ด้วยคำคมของแคร์แล้วกันไม่มีใครรับผิดชอบการกระทำของเราได้นอกจากตัวเราเองเพราะฉะนั้นถามตัวเองให้ดีว่าทุกสิ่งที่เราทำนั้นเป็นความต้องการของใครเราหรือคนอื่นเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe